สวัสดีครับพบกับช่องเอเอ็นอีกแล้วนะครับนะวันนี้มาเข้าสวนกันอีกแล้วนะครับนะก็งานสวนนะครับที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำนะน้ำนี่สำคัญมากเลยนะครับน้ำก็มีมากมายหลายวิธีเลยนะครับนะเช่นเป็นระบบสปริงเกอร์ระบบมินิสปริงเกอร์นะระบบน้ำหยดนะครับในที่นี้เนี่ยผมสั่งตัวน้ำหยดมานะครับนะหัวหยดมานะครับนะกับท่อขนาด6มิลนะครับมันต้องเวลาสั่งนะครับมันจะต้องดูขนาดท่อกับขนาดของหัวและข้อต่อนะครับจะต้องเป็นขนาดเดียวกันนะครับนะเพราะมันมีหลายขนาดนะครับมี8มิลมั่ง10มิลมั่งอะไรนะ6มิลนะในที่นี้เนี่ยผมเลือกใช้6มิลนะครับขนาด6มิลนะผมว่ามันกำลังดีนะครับแต่พอต้องบอกงี้ก่อนนะครับผมมาใช้กระสวนทุเรียนนะพอทุเรียนมันเริ่มโตเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่พอนะครับนะแต่ว่าใช้ชั่วคราวตอนทุเรียนเล็กอ่ะพอไหวอยู่นะครับนะก็สั่งมายกม้วนเลยครับนะในช้อปปี้เลยนะครับนะสินค้าตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ยเราก็ตัดเลยนะครับจะต่อตรงไหนต่อตรงต้นไหนฮะตัดเลยครับแล้วใช้3ทางนะเข้า3ทางเอานะครับเสร็จแล้วก็ใช้เชือกนะใช้เชือกมัดไว้กับไม้นะมัดกับไม้ตัวไม้ค้ำยันนะครับนี่นะครับมัดเอาไว้เลยนะในที่นี้เนี่ยผมใช้เป็นเชือกฟางนะแต่เชือกฟางเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ไม่ดีครับเพราะมันอยู่ได้ไม่นานนะอยู่ไม่นานมันก็นั่นหมดนะครับกรอบเปื่อยไปหมดนะหรือใครจะใช้เคเบิลไทยก็ได้นะครับเคเบิลไทยรัดก็ได้หรือใช้ลวดนะก็จะอยู่นานกว่านี้นานทนเลยนะครับตัวน้ำหยดเนี่ยนะครับมันก็ค่อนข้างดีมีข้อดีตรงที่ว่ามันประหยัดน้ำนะครับนะใช้ปริมาณน้ำไม่เยอะนะแต่ข้อเสียมันก็มีครับข้อเสียมันอยู่ตรงที่ว่าตัวตัวหัวหยดเนี่ยนะครับมันมักจะชอบตันนะพอใช้ไปสักพักหนึ่งมันต้องตันมันก็ตันหมดแล้วครับนะมดเข้าไปมั่งนะบางทีก็ดินกระเด็นขี้ดินกระเด็นขึ้นมาอุดบ้างนะครับเพราะฉะนั้นมีเวลาติดตั้งไปแล้วเนี่ยเราจะต้องเดินดูทุกวันว่าหัวนี้มันหยดไหมนะถ้ามันไม่หยดนะครับนะก็ต้องคอยตั้งคอยอะไรนะครับนะคอยมาเปิดคอยมาปิดมันนะครับนะบางทีตัวนี้ตันมันทำให้อีกตัวหนึ่งแรงนะวิธีตั้งก็ปวดหัวเลยนะครับนะค่อนข้างจะปวดหัวนะครับไม่เหมือนสปริงเกอร์นะสปริงเกอร์เปิดแล้วมันจะเราไล่ระดับได้นะครับนะมันจะเท่ากันหมดโดยที่ปรับแรงดันเอานะครับนะตัวนี้เนี่ยนะครับก็สามารถหาได้ใน Shopee เลยนะครับขอบคุณครับ